ในเพจศิลปะบ้านลุงหนุ่มครับวันเนี้ยอยากมาคุยเรื่องศิลปะจริงๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าศิลปะคือการวาดรูปหรือคือการปั้นซึ่งความหมายจริงๆของศิลปะคือการดำรงชีวิตรู้จักการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นงานศิลปะเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปทุกสาขาวิชาชีพซึ่งเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรียนศิลปะไปเพื่ออะไรแล้วทำไมต้องเรียนศิลปะคือเรื่องอารยธรรมของโลกมนุษย์เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไม่ว่าในยุคประวัติศาสตร์ก่อนประวัติศาสตร์ก็ตามเนี่ยเมื่อมีการขุดค้นหรือมีการวิจัยอะไรมาต่างๆเขาจะยกเอาเรื่องศิลปะขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของโลกมนุษย์เพราะฉะนั้นคนเราที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยหรือว่าแม้กระทั่งตอนหลังๆมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางจิตวิทยาจะเห็นได้ว่าศิลปะมีส่วนเกี่ยวข้องเยอะแยะเลยนะครับคราวนี้หลายคนก็ถามว่าทำไมถึงเรียกลุงหนุ่มนะครับเนื่องจากว่าลุงหนุ่มมีอายุประมาณ40แล้วตอนนี้นะครับซึ่งจะครบ100เพราะฉะนั้นด้วยอายุมากแล้วเนี่ยก็เลยเรียกกันลุงหนุ่มสาเหตุที่ไม่ได้เป็นครูไม่ได้เป็นอาจารย์เดี๋ยววันหลังลุงจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเรียกอาจารย์ทำไมถึงมาเป็นครูเพราะนั้นเรายังไม่ได้เป็นการยอมรับซึ่งกันและกันระหว่างศิษย์กับครูเพราะนั้นเราก็ยังเป็นลุงหนุ่มซึ่งจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับศิลปะคราวนี้อยากให้เด็กๆเนี่ยที่เคยเล่นซนหรือว่าที่ไม่มีสมาธิในการเรียนหลังจากเราเข้ามาในเพจของศิลปะบ้านลุงหนุ่มแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งครับเด็กทั้งหลายก็จะเริ่มมีสมาธิขึ้นเข้าใจเรื่องจิตวิทยาทางศิลปะมากขึ้นเช่นทำไมเราไปนั่งในร้านไอศกรีมแพงๆและปรากฏว่าบนโต๊ะเขามีดอกกุหลาบ1 ดอกสีแดงทำไมไปในร้านที่ขายสุกี้หม้อเขาถึงเป็นสีแดงไอ้เครื่องคิดเลขเครื่องที่บันทึกรายการอาหารถึงเป็นสีแดงเนื่องจากสีแดงมันส่งผลด้านหนึ่งทางจิตวิทยาหรือทำไมถนนที่มีรถวิ่งสวนกันจึงมีเส้นสีเหลืองเกิดขึ้นทำไมมีไฟแดงไฟเขียวแล้วต้องมีไฟเหลืองอยู่ตรงกลางเพราะนั้นอันนี้คือเรื่องจิตวิทยาของสีหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนั้นจริงๆแล้วมันไม่มีหลายคนอาจจะตกใจเรื่องว่ามันไม่มีที่จริงมันคือเรื่องการออกแบบตกแต่งนะครับเป็นเรื่องทางจิตวิทยาซึ่งส่งผลสะท้อนในหลายๆด้านเช่นขนาดของประตูสีของบ้านลักษณะของรูปพรรณต้นไม้ที่อยู่อาศัยเรื่องลมเรื่องแดดเรื่องที่อยู่อาศัยที่มันมีความสะอาดเพราะนั้นเกี่ยวข้องกันนะครับเพราะนั้นถ้าเราเรียนศิลปะแล้วเรารู้เรื่องจิตวิทยาพวกนี้เราสามารถนำไปใช้ได้หลายๆคนก็ซื้อผูกกันราคาแพงๆ 3,000 5,000 10,000ก็มีนะครับลุงก็ถามว่าซื้อมาเพื่ออะไรหลายคนก็บอกว่ามันอุ้มน้ำได้ดีลุงก็แนะนำว่าทำไมไม่ซื้อผูกกันที่มันมีฟองน้ำบีบน้ำได้เป็นถังเลยนะความหมายของผูกกันแพงๆจริงๆแล้วที่มันซ่อนอยู่คือ1มันเป็นขนสัตว์แล้วขนสัตว์ชนิดนี้ไม่ทำปฏิกิริยากับสีทำให้สีมันไม่ผิดเพี้ยนแล้วสีแต่ละยี่ห้อแต่ละสีนั้นมีคุณภาพลักษณะของสีต่างกันอย่างเช่นสีแดงที่เราเรียกว่าโรสแมดเดอร์ทำไมยี่ห้อนี้มันถึงสวยเพราะนั้นเราต้องรู้จักเลือกซื้อกระดาษทำไมเราซื้อกระดาษราคาแพงๆมาใช้ในสีน้ำหลายคนก็บอกว่ามันหนามันอุ้มน้ำได้ดีแต่ความหมายจริงๆของกระดาษอันนี้คือ1ไม่เป็นสนิมเกิดขึ้นที่กระดาษในขณะที่เราเก็บไว้ได้หลายๆปีนะครับเพราะนั้นหลายๆอย่างมันถูกซ่อนอยู่แม้กระทั่งหลอดสีเราก็ไม่เคยสังเกตว่ามันมีสีระยะหน้าระยะกลางระยะหลังแม้กระทั่งเป็นสีเดียวนะอย่างเช่นสีเหลืองมันจะมีช่องเล็กๆอยู่ข้างหลอดอาจจะเป็นช่องสีดำมืดเป็นช่องสว่างและช่องสว่างครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งอันนี้คือวิธีการบ่งบอกคุณลักษณะของสีอย่างเช่นคุณเขียนลูกในตานะครับปรากฏมันมีไฮไลท์เล็กๆที่เป็นสีขาวนวลๆอมฟ้าอมเขียวแล้วก็ตามปรากฏป้ายไปเท่าไหร่มันก็ไม่เด้งทำให้ตาใสขึ้นมาเพราะคุณไม่ได้ดูข้างหลอดสีว่ามันเป็นสีระยะหลังทันทีที่ป้ายปุ๊บตามันโบลึกเข้าไปเลยแต่ถ้าเราใช้สีที่ถูกผู้กันที่ดีเฟรมที่ดีเหมาะสมเราสามารถทำงานศิลปะได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าเราไม่มีวันนี้ลุงจะมาพูดเรื่องเรียนศิลปะที่ใช้อุปกรณ์พื้นๆง่ายๆนะครับเพราะนั้นทันทีที่เราเขียนแบบเป็นต่อให้คุณเอาถุงปูนมาเขียนด้วยดินสอถ่านคุณก็สามารถออกแบบได้ให้ย้อนกลับไปเมื่อ 6,000 ปีที่แล้วโดยที่มนุษย์เรายังไม่มีกระดาษใช้แม้กระทั่งเมโสโปเตเมียยังไม่มีการเอาหญ้าปาปิรุสมาตีหรือว่าทำตัวอักษรต่างๆ
แต่สามารถออกแบบโครงสร้างสิ่งก่อสร้างด้วยสเกลได้นะครับอย่างเช่นความเชื่อต่างๆคนที่เรียนศิลปะจริงๆแล้วจะไม่งมงายแต่จำเป็นต้องรู้ว่าโลกมนุษย์เกิดขึ้นมาเพราะอะไรอย่างเช่นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องศึกษาเรื่องนี้ทำไมต้องศึกษาเรื่องนี้เนื่องจากว่าคนเรียนศิลปะเป็นผู้ออกแบบเสื้อผ้าออกแบบเรื่องความขลังออกแบบเรื่องสีนะครับออกแบบเรื่องความเชื่อของสิ่งก่อสร้างต่างๆแม้กระทั่งมนุษย์ถ้ำเราจะเห็นได้ว่ามีการบันทึกภาพอยู่บนผนังแต่หลายคนก็ไม่เคยคิดว่าหนึ่งมนุษย์ถ้ำย้อนกลับไป10,000 ปีที่แล้วเขาเอาสีมาจากไหนเขาผสมได้ไงเพราะนั้นการทำนั่งร้านในยุค10,000 ปีที่แล้วมันเรื่องใหญ่มากนะครับแม้กระทั่งหลายคนเคยได้ยินเรื่องศิลปินคนหนึ่งที่อยู่ทางยุโรปนะครับย้อนกลับไปสมัยอยุธยาของเราคือประมาณ450 ปีนั้นก็ใครคงเคยได้ยินชื่อนะที่เขียนรูปโมนาลิซาครับชื่อลาโนโด ดาวินซีนะครับย้อนกลับไปเราจะเห็นได้ว่าศิลปินยุคนั้นแม้กระทั่งยุคปัจจุบันเหมือนกันเขาไม่ใช่แค่ช่างเขียนรูปเขาเป็นนักวิจัยค้นคว้าอ่านหนังสือจดจำพลิกแพลงเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าดาวินซีเองก็ออกแบบเรื่องยุทโธปกรณ์ทางทหารออกแบบเรื่องโครงสร้างมนุษย์ทำเป็นตำราออกแบบหนังสือเรื่องเกี่ยวกับสืบจากศพเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าดาวินซีนั้นเป็นนักค้นคว้าจริงๆนักเรียนศิลปะต่างๆเนี่ยในยุคสมัยใหม่เราอาจจะเห็นได้ว่าเรียนแค่2 ปี 3 ปีแต่ในยุครุ่นลุงนั้นเรียน7 ปีเนี่ยสามารถต่อในสาขาอื่นได้เพราะนั้นมันจะมีอยู่2 เทอมที่เราเรียนก็คือสาขาทางจิตวิทยาเนี่ยใช้กับงานศิลปะโดยตรงเลยแม้กระทั่งคุณไปต่อเป็นนักออกแบบเครื่องมือแพทย์ที่เราเรียกว่าอะไรนะครับใครเคยได้ยินมั่งเรียกว่าเวชนิทัศน์คือเรียนเรื่องโครงสร้างมนุษย์ออกแบบเครื่องมือการใช้ออกแบบสีอุปกรณ์ต่างๆถ่ายภาพทำตำรับตำราเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างมนุษย์แม้กระทั่งวิธีการเย็บแผลวิธีการผ่าตัดมันเกิดจากนักเรียนศิลปะทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นนักเรียนศิลปะเนี่ยมันอยู่ในหลายวิชาชีพเช่นทหารตำรวจเขาก็มีเดิมทีเดียวเมื่อตอนที่ลุงยังเริ่มเรียนจบปวชใหม่ๆครั้งหนึ่งตอนนั้นลุงอายุประมาณ18ลุงก็ได้รับราชการเป็นทหารเป็นฝ่ายออกแบบฝ่ายศิลป์ของราชการนะครับก็ทำงานมาเยอะแยะเลยหลังจากนี้สักระยะหนึ่งแอดมินเพจก็จะเอาประวัติลุงมาลงและให้ฟังว่าจริงๆแล้วลุงผ่านอะไรมามั่งความเหนื่อยยากมันแค่ไหนเพราะนั้นคนในยุคใหม่ๆคิดว่าการเรียนศิลปะคือเรื่องง่ายๆมาขีดเขียนแล้วก็จบไปเบื่อเราก็เรียกว่าเป็นอารมณ์ตี๊ดซึ่งอารมณ์ตี๊ดมันไม่มีอารมณ์ตี๊ดคือความจริงจังในการทำงานทำอย่างไม่หยุดหย่อนคุณเขียนรูปทุกวันคุณเขียนรูปทุกคืน365 วัน10 ปี20 ปี30 ปีเพราะนั้นการทำงานสม่ำเสมอเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อของเราสมองของเราสายตาของเรามันจดจำอย่างแม่นยำนะครับคราวนี้ในงานศิลปะบ้านลุงหนุ่มเนี่ยหลังจากนี้ลุงจะมีการสอนฟรีทุกวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวค่อยมาโหวตกันว่าจะสอนเวลาไหนแล้วก็สอนยังไงกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นจะให้น้องๆเด็กๆทั้งหลายก็อาทิตย์หน้าเตรียมอุปกรณ์เท่าที่มีเช่นคุณมีสีเทียนก็เอามากระดาษมีก็เอามาดินน้ำมันก็จะเป็นสีน้ำสีไม้สีช็อกได้หมดคราวนี้ลุงก็จะมีของที่จะแจกหลังจากนี้สักพักหนึ่งแอดมินเพจก็จะให้ลงทะเบียนสำหรับคนเรียนฟรีนะครับลุงมีของแจกถึงบ้านโดยไม่เสียสตังค์เลยแม้กระทั่งค่าขนส่งเป็นการแบ่งฝันปันสุขกันนะครับเรามารวยความสุขสนุกกับงานศิลปะด้วยกันวันนี้ลุงมีอยู่3อย่างเดี๋ยวลุงเอามาอวดให้ดูขออนุญาตหยิบแป๊บหนึ่งอันนี้เป็นกระเป๋าผ้านะครับเป็นกระเป๋าผ้าที่ทำจากผ้าที่มาขึงเฟรมนะครับแล้วเรามาทำผ้าเป็นผ้ามัดย้อมลุงก็มีแจกตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ100 ถุงนะครับซึ่งเหมาะกับยุคนี้มากสามารถเอาไปใส่อุปกรณ์สิ่งของเล็กๆน้อยๆได้นะครับหูนี่ทนมากแล้วก็จะมีผ้าเป็นเรียกว่าเลยองนี่เป็นผ้าจริงๆมันไม่น่าเป็นผ้านะแต่เขาเรียกเป็นผ้ามันเป็นเหมือนใยพลาสติกชนิดหนึ่งครับมันจะมีรูปการ์ตูนเนี่ยลุงมีทั้งหมดอยู่100 ใบแล้วก็มีสีเมจิกชุดเล็กๆอีก1 ชุดส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะครับเพราะนั้นจะมีผ้าที่เป็นกระเป๋ามัดย้อม100 ชุดผ้าเลยอนอีก100 ชุดพร้อมกับอุปกรณ์สีสำหรับน้องๆเด็กๆพ่อแม่นั่งระบายด้วยกันเสริมความสุขอันสุดท้ายที่ลุงมีก็คือ
รูปตัวการ์ตูนอย่างนี้ครับลุงมีทั้งหมดอีก100 ชุดเหมือนกันเป็นสติกเกอร์นะครับเมื่อลอกแล้วก็นำทรายไปโรยสีนะครับเราจะมีถุงทรายให้ฟรีข้างหลังเนี่ยนะครับแจกสำหรับครอบครัวเพราะนั้นเด็กห้ามทำเองจะต้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะแล้วก็ใช้กิจกรรมความสุขในครอบครัวเสาร์อาทิตย์ด้วยกันครับทีนี้ลุงจะมีกันบ้านสำหรับเด็กๆที่จะต้องเริ่มเข้ามาสมัครในศิลปะบ้านลุงหนุ่มเรียนฟรีนะครับ1ถ้าใครพร้อมแล้วก็เตรียมปากกาไว้เลยเดี๋ยวลุงจะบอกว่าให้เขียนอะไรบ้างแล้วนำมาส่งลุงหลังจากนั้นมาลุงก็จะสุ่มตัวอย่างขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่อ่านใจน้องๆซึ่งจากที่ผ่านมาไม่น่ามีผิดเลยแม้แต่คนเดียวต่อให้น้องๆเด็กๆหรือคุณพ่อคุณแม่รู้วิธีการทายมาก่อนมันก็ไม่สามารถปิดกั้นความคิดอันนี้ได้เพราะนั้นนักเรียนศิลปะได้เรียนเรื่องนี้เรียนเรื่องการอ่านใจจากการใช้สีทายบุคลิกจากเส้นที่มันสโต๊กลงไปในกระดาษสีนะครับเพราะนั้นงานศิลปะเนี่ยมันคือการบ่งบอกตัวตนอย่างชัดเจนนะครับเพราะนั้นมันมีข้อแม้อยู่อันหนึ่งว่าถ้าเราเขียนรูปทำงานทางศิลปะแล้วไม่เสร็จอย่าไปขึ้นงานใหม่ครับเราต้องทำชิ้นนั้นให้เสร็จไม่งั้นเราจะมีบุคลิกที่ตลกเลยในยุคนี้ก็คือเบื่อง่ายทำอะไรแล้วก็ทิ้งเบื่อง่ายเหมือนกับการถ่ายภาพในสมัยนี้มันถ่ายแชะเก็บรูปไว้ในโทรศัพท์เป็นหมื่นภาพซึ่งยุคก่อนนั้นนะกว่าคุณจะถ่ายรูปหนึ่งคุณต้องไปซื้อฟิล์มหากล้องมาตั้งใจถ่ายเสร็จเอาไปล้างเสร็จแล้วก็มาอัดใช้เวลาระยะเวลาเป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะได้รูป1 รูปเพราะนั้นความรวดเร็วในสมัยใหม่มันทำให้คนตัดสินใจอะไรง่ายเบื่อง่ายนะครับเดี๋ยวใครเตรียมปากกากระดาษมาแล้วคุณพ่อคุณแม่จดไว้ให้น้องๆก็ได้นะครับเราจะเขียนในกระดาษอะไรก็ได้1ลุงจะมีกันบ้านแล้วก็เอามาอวดกันหลังจากนั้นลุงจะสุ่มทายนิสัยหรือความคิดที่มันซ่อนอยู่ภายใต้จิตสำนึกซึ่งไม่สามารถปิดกั้นได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องจิตวิทยาของสีลุงก็จะค่อยๆอธิบายว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะนั้นงานศิลปะมันไม่ใช่แค่การเขียนรูปมันมีการออกแบบมีการวิจัยวิเคราะห์นะครับเป็นงานประติมากรรมแม้กระทั่งร้องเพลงหลายๆคนที่เป็นรุ่นพี่ของลุงโรงเรียนพ่อช่างลุงจบโรงเรียนพ่อช่างมานะในสมัยก่อนเขาเรียกว่าปวสก็คืออนุปริญญาเป็นรุ่นที่69สำหรับปริญญาตรีที่ลุงจบมาก็จบปี2527รุ่นลุงนั้นเขารับรอบเช้า4 คนค่าเทอมในยุคนั้นตอนปวสโรงเรียน400 บาทแต่ว่าทางรัฐบาลจะสนับสนุนอุปกรณ์จ่ายให้กับนักศึกษาทุกคนคนละ 2,000 บาทเพราะนั้นจะเห็นได้ว่ามันมีการส่งเสริมเรื่องศิลปะจริงๆโดยเฉพาะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5รัชกาลที่6ทรงเข้าใจเรื่องศิลปะวิทยาจนมีการแต่งโครงกลและบทเพลงมากมายจนกำเนิดโรงเรียนพ่อช่างขึ้นเพราะนั้นลุงจึงเป็นหนึ่งในครูของช่างลุงไม่ได้เป็นศิลปินไม่ต้องมาแต่งหน้าทาปากลุงไม่ได้ร้องเพลงลุงไม่ได้แสดงหนังเพราะนั้นจะเป็นครูช่างนะครับมันจะแตกต่างกันมากระหว่างการนับถือทางศาสนาซึ่งพระพุทธเจ้าถ้าเรานับถือศาสนาพุทธเราก็จะมาเคารพสักการะเรียกว่าองค์พระวิษณุองค์พระวิษณุเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็มีการตีความว่าได้เกิดมากลายเป็นพระโมคคัลลานะผู้เป็นการออกแบบวัดแห่งแรกให้กับพระพุทธองค์นะครับคราวนี้ย้อนกลับมาเมื่อกี้ลุงจะให้จดละสำหรับอาทิตย์หน้าหลังจากสมัครแล้วก็เขียนรูปนี้มาอวดกันนะครับเราจะใช้กระดาษก็ได้จะใช้เศษอะไรก็ได้มาต่อกันน้องๆหรือคุณพ่อคุณแม่ก็ตามจะต้องเขียนเรื่องรูปบ้านครับบ้านคืออะไรบ้านคือที่อยู่อาศัยเราจะเอาลูกก๊อฟมาทำบ้านก็ได้ก้อนหินมาทำบ้านก็ได้ถ้ำมาทำบ้านก็ได้เอารถยนต์ต้นไม้คุณคิดเรื่องบ้านของคุณที่มันไม่มีในโลกก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีหลังคาจั่วไม่จำเป็นต้องเป็นตึกนะครับเพราะนั้น1จะต้องมีเรื่องบ้าน2มีบ้านแล้วมีอะไรก็จะมีรั้วนี่คุณจะเอาต้นไม้มาทำรั้วจะเอาไม้ระแนงทำรั้วก้อนหินมาทำรั้วเอาคนมายืนเป็นรั้วได้หมดเพราะนั้นเราไม่จำกัดเรื่องความคิดอันนี้1ต้องมีบ้าน2มีรั้ว3ก็คือมีบ่อน้ำนี่จะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่อะไรก็ได้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมจะปูกระเบื้องไม่ปูกระเบื้องเอาขี้เลนมาทำเป็นบ่อน้ำได้หมด1มีบ้าน2ก็คือ
รั้ว3ก็คือบ่อน้ำนะครับ4ก็คือสัตว์เลี้ยงเราอยากเลี้ยงอะไรเช่นเราอยากเลี้ยงกินนารีอยากเลี้ยงพญาครุฑอยากเลี้ยงพญานาคเราอยากเลี้ยงปลาวาฬได้หมดเพราะนั้นสิ่งที่มันอยู่ในจินตนาการทางศิลปะได้ทุกชนิดนะครับสัตว์เลี้ยงของเราจำเป็นต้องอยู่บนดินไหมอยู่บนฟ้าก็ได้เราอยากเลี้ยงไดโนเสาร์ก็ได้เพราะนั้น1มีบ้าน2รั้ว3บ่อน้ำ4ก็คือสัตว์เลี้ยง5ก็คือคนแล้วจะมีกี่คนก็ได้ในบ้านของเราในรูปภาพของเรานะครับอาจจะ1คน2คน3คน5คนแล้วแต่เราเพราะนั้นสิ่งที่น้องๆกับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะทดลองให้ลุงทายใจทายอุปนิสัยจากการร่างรูประบายสีมีดังนี้1บ้าน2รั้วบ้าน3บ่อน้ำ4สัตว์เลี้ยง5คนนะครับเพราะนั้นจะเห็นได้ว่า5อย่างเนี้ยสามารถทายได้บางเรื่องนะครับซึ่งอาจจะใกล้เคียงหรือไม่ใกล้เคียงเนี่ยมันอยู่ที่การเขียนรูปต่อไปแล้วก็การระบายสีมันจะบ่งบอกเรื่องอุปนิสัยที่เราถูกเลี้ยงดูมาสิ่งที่เราต้องการเพราะนั้นขนาดของภาพก็จะบ่งบอกเรื่องความเป็นตัวตนของเรานะครับเพราะนั้นให้น้องๆหรือคุณพ่อคุณแม่เตรียมเขียนไปเลยสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันลุงก็จะมีการเล่าเรื่องอย่างเนี้ยบ่อยๆแล้วก็จะมีการอธิบายเรื่องวิธีการใช้สีวิธีการใช้ดินน้ำมันวิธีการออกแบบเพราะนั้นงานศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่การลอกนะครับทันทีที่คุณลอกงานคุณจะเป็นช่างอีกระดับหนึ่งเราเคยสงสัยไหมว่าเราเขียนรูปเหมือนทำไมเราถึงต้องไปอยู่ตลาดนัดขายรูป50 บาท100 บาท300 บาทไอ้รูปที่มันไม่เหมือนสีเละๆทำไมมันขายได้เป็นแสนเป็นล้านทำไมเขาทาแปรงใหญ่ๆเลยใครเคยรู้จักอาจารย์ถวันดัชนีเนาะป้ายสีทีหนึ่งเป็นล้านบาทอาจารย์จักรพันธ์โปยสกิจเนี่ยคิดเป็นตารางนิ้วเลยนะราคาแพงมากเพราะนั้นการที่เราลอกรูปเราจะจำกัดความคิดของเราทันทีเพราะนั้นนักเรียนศิลปะมันเรื่องฟรีมากอย่างที่เขาเคยพูดกัน1ไม่มีถูกไม่มีผิดเป็นความการแสดงออกเรื่องทางรสนิยมเช่นวันหนึ่งเราเคยคิดไหมว่ากางเกงจะใส่แบบขาดผมจะว้าวแหว่งแต่ราคาค่าตัดผมกางเกงเสื้อผ้ากลับแพงกว่าที่มันเนียบซะอีกเราเคยคิดไหมว่าฝรั่งมาบ้านเราอยากจะใส่รองเท้าแตะอยากจะนั่งรถตุ๊กๆอยากจะมากินผัดไทยเราต่างหากที่คิดว่าฝรั่งมาต้องการเรื่องเทคโนโลยีความหรูหรามันกลับกันโดยสิ้นเชิงเพราะนั้นหลังจากนี้ไปสักระยะหนึ่งลุงจะสอนเรื่องความสมมาตรนี่คือเป็นความสมดุลระหว่างมนุษย์ซึ่งกันและกันนะครับซึ่งตอนนี้สักพักหนึ่งคณะแอดมินทั้งหลายที่พยายามจะให้ลุงไม่ตายในงานศิลปะได้มีการมาพูดคุยแล้วก็ทำเพจต่างๆนะครับให้ความรู้ซึ่งน้องๆคุณพ่อคุณแม่สามารถเขียนมาถามหลังจากนี้ลุงก็จะมีเพจทั้งเป็น YouTube นะครับเกี่ยวกับเรื่องศิลปะที่ทำแบบ DIY สามารถทำเองได้ที่บ้านสามารถหาอุปกรณ์ง่ายๆทำแล้วจำหน่ายได้ราคาเพราะนั้นการที่คุณลงทุนในงานศิลปะราคาสูงๆแล้วขายได้สูงมันเป็นเรื่องพื้นมากเพราะนั้นงานศิลปะเนี่ยสามารถเอาสังกะสีลวดขายได้ในราคาทองคำมันอยู่ที่วิธีการคิดเท่านั้นนะครับเพราะนั้นงานศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำแบบพื้นเท่านั้นมันคือการคิดวิธีการคิดที่ถูกจังหวะถูกกับเวลาถูกกับโอกาสนะครับมันถึงจะเหมาะกันและคราวนี้คนที่เรียนศิลปะเหมือนกันทั่วโลกอีก1รับใช้ราชามหากษัตริย์เรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองเรื่องใหญ่ๆทั้งนั้น2ก็คือผู้นำทางศาสนาจะเห็นได้ว่าทุกองค์กรทุกศาสนาเขาจะเลี้ยงดูพวกนักเรียนศิลปะไว้แม้กระทั่งองค์การนาซาเขาก็เลี้ยงนักเรียนศิลปะไว้เพื่อไปวิจัยเรื่องสัตว์ประหลาดวิธีการออกแบบยานอวกาศหลายคนคงไม่รู้ว่านักเรียนศิลปะได้ออกแบบพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารอีกด้วยนะครับเพราะนั้นหลังจากนี้มาลุงก็จะเล่าเรื่องอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆแม้กระทั่งเรื่องการฝึกเรื่องการจำนะครับเรามาเรียนศิลปะการสนุกมาพูดมาคุยมาโต้ตอบกันเพราะนั้นหลังจากนี้เราจะตีความแล้วว่าศิลปะคือการดำรงชีวิตไม่ใช่การเขียนรูปเท่านั้นนะครับเพราะนั้นฝากไว้1อย่าลืมนะ
สัปดาห์หน้าเตรียมเขียนรูปส่งมาให้ลุงดูหนึ่งจะต้องมีบ้านมีรั้วบ้านมีบ่อน้ำมีสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีมนุษย์ลงสีอะไรก็ได้ตามที่เราชอบนะครับสีนี่คือสัญลักษณ์ในตัวตนให้เราสังเกตให้ดีทุกรูปทุกงานเสื้อผ้าหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราเก็บไว้มักจะมีสีที่เราชอบติดตัวอยู่ตลอดเวลาอันนั้นคือตัวตนของเราจริงๆสามารถแก้ไขและแก้ไขไม่ได้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นในFacebook ของลุงหนุ่มเนี่ยก็จะสอนเรื่องศิลปะบำบัดซึ่งเดิมทีเดียวลุงเป็นวิทยากรของกรมอนามัยนะครับมีตำแหน่งก็คือวิทยาลัยผู้สูงอายุเกี่ยวกับทางด้านศิลปะลุงเป็นรองผู้อำนวยการด้านวิชาการเพราะนั้นมีความสามารถเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับโดยตรงจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับจนมีคณะนักจิตวิทยาจากอเมริกามาอยู่ด้วยประมาณ1 เดือนเพื่อจะดูวิธีการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องศิลปะบำบัดแล้วก็ลุงก็สอนเกี่ยวกับเรื่องผ้ามัดย้อมน่าจะเป็นระดับต้นๆย้อนกลับไปเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วก่อนที่จะแพร่หลายไปทั่วๆไปตามเขตต่างๆเพราะนั้นลุงก็เป็นวิทยากรตามหน่วยงานราชการเช่นพัฒนาสังคมและมนุษย์นะครับการท่องเที่ยวและกีฬากรมป่าไม้บริษัทไทยเทยินเกี่ยวกับเรื่องผ้าเรื่องอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นทันทีที่เราอยู่ที่บ้านเรามีอุปกรณ์ง่ายๆมีไม้ไผ่มีใบไม้เรามาคุยกันดูสามารถทำงานศิลปะได้สามารถสร้างรายได้ได้นะครับสามารถสร้างสมาธิได้โดยเฉพาะตอนนี้ลุงกำลังให้พวกคณะแอดมินนะครับทำหนังสือมาเล่มหนึ่งเรียกว่ามนตรามันดาราซึ่งจะมีให้โหลดฟรีประมาณ100 รูปแล้วก็มีจัดจำหน่ายกับโหลดแบบเสียเงินเพราะนั้นลุงจะสอนตามกลไกของมันดาราจริงๆเนื่องจากว่าเดิมทีเดียวนั้นลุงเป็นครูรู้จักมหาวิทยาลัยมหาจุฬาไหมลุงสอนเรื่องพุทธศิลป์เพราะนั้นการตีความถูกต้องแน่นอนนะครับลุงไม่ได้จบจากอินเดียมาแต่สอนมหาจุฬาสอนเรื่องประวัติพุทธศิลป์การตีความทางสัญลักษณ์นะครับเพราะนั้นก็จะค่อนข้างมีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายท่านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องมันดาราอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับจริงๆมันคือบัลลังก์แห่งสมาธิมันเกิดจากลวดลายง่ายๆซึ่งทำให้เราโมโหก็ได้ทำให้เรานิ่งก็ได้ทำให้เราซึมให้เราฉลาดกระตือรือร้นก็ได้มันอยู่ที่ลวดลายกับสีที่ถูกต้องโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับเพราะนั้นหลังจากนี้ไปคุณพ่อคุณแม่ก่อนนอนนะครับน้องๆทุกคนเหมือนกันหมด15 นาทีสมองมันจะเปิดช่องหนึ่งทำให้เราฝันทำให้เราเคลิ้มทันทีที่คุณอ่านหนังสือหรือจดจำอะไรบางเรื่องมันจะติดไปในสมองเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีถ้าทำสม่ำเสมอมันจะเกิดความเคยชินเพราะนั้นสมองมันก็จะคิดเองจำเองแล้วก็ตัดทอนในส่วนที่ไม่สำคัญในชีวิตออกตัดความกังวลออกสร้างความสุขนะครับหลังจากนี้ศิลปะบ้านลุงหนุ่มจะแจกรวยความสุขมาสนุกกับศิลปะครับขอบคุณมากสัปดาห์หน้ามาพบกันเวลาเดิมนะครับขอบคุณนะครับปิดย้อนกลับไปดูได้เพราะว่ามันอยู่ในโค้ดไม่ใช่มันปิดหรือยังครับเนี่ยเดี๋ยวมันเห็นรูปอยู่ไม่ปิดแล้วมันเขียนว่าอะไรวะโอ้ยอย่าพูดติดขัดอยู่เลยไม่เป็นไรอุ้ยเยี่ยม